ใกล้จะถึงวันวาเลนไทน์แล้วนะคะทุกคนร้อนรนใจใช่หรือเปล่าเพิ่งมีแฟนใหม่แกะกล่องยังไม่รู้ว่าเขาชอบอะไรพบแฟนมานานแล้วให้ของจนหมดมุกไม่รู้รอบนี้จะให้อะไรว่ามีคนที่แอบชอบอยากจะให้ของขวัญที่เขาเห็นทีเดียวแล้วปิดดีลคุณมาถูกที่แล้ววันนี้นะคะเราจะมานำเสนอ5แฮกวิธีการสูตรโกงทำของขวัญวันวาเลนไทน์ง่ายๆให้ดูเหมือนกับว่าคุณเป็นคนวาดรูปเป็นคุณเป็นคนทำงานประดิษฐ์และคุณตั้งใจทำของให้เขามากๆชิ้นแรกเนี่ยเป็นของแต่งบ้านก็แล้วกันว้าวเธอดูสินั่นของขวัญสำหรับบ้านใหม่ของเราอุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็มีแค่ตัวอักษรไม้เฟรมผ้าใบสีสเปรย์กาวใสแบบติดแน่นเริ่มจากลอกป้ายราคาออกก่อนจัดตัวอักษรไม้เป็นคำที่ต้องการจะเขียนบอกรักหรือว่าเขียนชื่อคนรักก็ได้เสร็จแล้วก็จัดการพ่นสีสเปรย์ซะเอาให้ทั่วนะก็จะได้ออกมาแบบนี้น่ารักไหมน่ารักมาต่อกันที่ชิ้นที่2ชิ้นเนี้ยดูเหมือนยากแต่ง่ายนิดเดียวใช้แค่ปากกาเขียนแก้ว1ด้ามใช้ปากกาเขียนแก้ววาดลวดลายลงบนตะเกียงแก้วก็เลยจะเล่าไปอย่างนี้พอเราจุดไฟคำที่เราเขียนข้างในก็จะขยายออกมาเต็มห้องไปหมดเลยใส่ไส้ด้วยเทียน LED เราซื้อมา60 บาทจากร้านไดโซะกันสารแวววาวที่ออกมาจากก้นเลย ก็จะได้ของขวัญแฟนหรือของเล่นแมวก็ไม่แน่ใจมาต่อกันที่ชิ้นที่3บีบสีอะคริลิกตามชอบใช้ฟองน้ำล้างจานตัดให้เป็นอันพอดีคำ ดับสีดับให้ทั่วเลยที่เห็นเมื่อกี้คือเทปกระดาษเอาเทปกระดาษติดให้ทั่วสีที่ดับไปเมื่อกี้ติดเป็นลายที่ต้องการอยากจะทำลายอะไรก็ได้ทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาพ่นสีกันฉันสามารถเสียสละได้เพื่อความรักมันนักวาดมือทอง พ่นเสร็จแล้วก็รอให้แห้งสนิทจริงมันสวยมากลอกเทปกาวออกพอเสร็จแล้วก็จะได้รูปประมาณนี้อันนี้ช่องที่ว่างไว้เราให้เพื่อนเราเขียนชื่อตัวเองแล้วก็ชื่อแฟนวันครบรอบแล้วก็ของที่เขาชอบลงไปชิ้นต่อไปเป็นชิ้นที่ทำง่ายที่สุดเพราะว่าแค่รักษาความรักเอาไว้ก็ยากมากพอแล้วคือง่ายขนาดว่าลิง2ตัวนี้ยังทำได้ลิง2ตัวนี้คือพี่บิวกับกุ๊กนะคะอุปกรณ์ที่ใช้มีแค่ยาทาเล็บแล้วก็น้ำเราจะทำสิ่งที่เรียกว่า fluid art กันเป็นการทำสีให้เอาของลงไปจุ่มซึ่งจุ่มอะไรก็ได้อย่างแฟนพี่บิวเนี่ยชอบยาดมมากพี่บิวก็เลยจุ่มยาดมซะเลยหรืออย่างเจ้ามือนี้ก็เอาลงไปจุ่มก่อนที่จะใส่แหวนใส่อะไรลงไปให้แฟนกุ๊กชอบปากกาแครอทก็โอเคจุ่มปากกาแครอทลงไปก็ได้มีแอบโรยกลิตเตอร์หน้ากุ๊กดูมีความสุขมากเลยอะถ้าได้ให้ของขวัญแฟนมันคงมีความสุขแบบนี้แหละเนาะให้แบบเป็นเมสเซจก็แล้วแบบว่ารักเธอนะดีกันนะดีกันนะสุดท้ายแล้วอันเนี้ยตอนแรกนึกว่าจะง่ายแต่ปรากฏว่ายากเป็นบ้าเลยก็เหมือนทุกความสัมพันธ์ละมั้งเริ่มแรกมานึกว่าสีมันสวยแล้วมันจะไปได้ดีแต่ปรากฏว่าพอเจอปัญหาสะดุดขึ้นมาก็ต้องซ่อมเหมือนที่กำลังซ่อมสีอยู่ตอนนี้ไม่รู้ว่าคนเราจะวนเวียนซ่อมและแก้อยู่ในวังวนความรักได้นานเท่าไหร่แต่ว่าถ้ายอมรับว่าข้อผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของศิลปะและให้โอกาสแก้ไขมันอาจจะไม่ได้กลายเป็นรูปที่สวยเพอร์เฟกต์นะแต่สุดท้ายมันก็เสร็จได้ด้วยใจเหมือนกันนั่นแหละถึงเราจะบอกว่ามันเป็น5ของขวัญง่ายๆแต่กว่าจะคิดได้กว่าจะรวบรวมวิชาเรียนรู้สร้างตัวเองขึ้นมาจนกระทั่งสามารถทำของพวกนี้มาได้ในเวลาอันสั้นและเจอคนที่อยากจะให้ของขวัญมันไม่ง่ายเลยนะเราก็แค่หวังว่าในวันวาเลนไทน์นี้ขอให้คู่รักทุกคู่มีความสุขวาเลนไทน์จริงเหรอแล้วก็รักกันไปนานๆนะคะ